หากบ้านไหนนะครับที่กำลังมองหาอาหารให้น้องที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่สมบูรณ์แนะนำลองดูเป็นตัวซูพรีมตัวนี้ดูนะครับตัวนี้เหมาะกับนกขนาดกลางตัวซูพรีมตัวนี้จะอยู่ที่เป็นไซส์ M ซึ่งจะมีวิตามินผสมอยู่21วิตามินและก็มีเกลือแร่ในอาหารทุกการผลิตเลยจะประกอบด้วยพวกผลไม้สดนานาชนิดและก็จะมีกลิ่นหอมดึงดูดการกินของน้องดูจากน้องนัทธนันได้เลยนะครับน้องจะเดินเข้ามาหาอาหารแล้วพยายามกินอาหารเพราะว่าตัวเม็ดของตัวซูพรีมจะมีกลิ่นหอมด้วยนะครับขนาดของเม็ดอาหารก็เหมาะกับที่เป็นนกขนาดไซส์กลางนะครับการให้แค่ทานตะวันหรือว่าธัญพืชแต่ละประเภทนะครับอาจจะมีโภชนาการที่ไม่สมดุลกับตัวน้องนะครับมีบางบ้านนะครับที่จะไม่ให้เม็ดธัญพืชหรือว่าเม็ดทานตะวันไปเลยจะให้เฉพาะที่เป็นเม็ดอาหารสำเร็จรูปแบบนี้นะครับเพราะจะสะดวกสบายกับคนดูแลแล้วก็น้องก็จะกินหมดแล้วก็ได้สารอาหารที่ครบถ้วนสมบูรณ์ด้วยนะครับ